านหนองแสใหญ่มีหน้าข้าเทพไทยสองเบื้องนำคองพญาทันสีสุโธเจ้านาคราชเหิมหานทันปกครองบริวารเทียมถ้ำและย่ำยานอีกสถานฝากกรรมเมืองบาดาลอีกแห่งหนึ่งมีพญาสุวรรณนาคเจ้าผู้ครองเฝ้านำเมืองทานละเอียดที่ทวนสุขุมอ่อนละอ่อสันสองพญาหน้าข้าคือเสียวหักแพ่งถนอมมันสัญญากันเหนียวแน่นบ่แข้งค้อนแหนงนายหมายซื่อสัตย์ต่อตั้งพดุงไว้ตากมาลายหากว่าไผลาเนื้อได้น้อยใหญ่ให้น้ำกาให้เอาคนมั่นมาต้อนกันสัญญาไว้ให้อยู่เมืองหักษาไว้ปาการแดนมันแกสลับไปล่าเนื้อให้น้ำตอนดังเก่าหลังเพื่อนมีสหายอื่นสองราชานาคาเป็นเพื่อนรักกันและเคยกล่าวคำมั่นสัญญาต่อกันว่าหากใครออกหาอาหารให้อีกฝ่ายปกครองบ้านเมืองรอและเมื่อได้อาหารมาให้นำเนื้อสัตว์มาแบ่งครึ่งกันและต่างฝ่ายก็ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานี้ตลอดมาตราบจนเมื่อครั้งนี้ที่จะเป็นปมเหตุของการเกิดความบาดหมางต่อกันป่าออกปลาล่าสัตว์ได้เนื้อหนังมังสากุนสโลสร้างใหญ่ให้น้ำมาตอนทรงเนเด้อยาสุลืมคำตานหักมันสัญญาเด้อทานสุวรรณนาถเอ้ยพญาสุวรรณนาคข่าวออกปาลาสัตสาเทือนี่ได้เม่นมาเนื้อสังทิ้งหน่อยโลมานั่นคนมั่นเส้นใหญ่พ่อได้นำมาให้เสียวเหลวเกิดโกธาปาติโทนาคเจ้าผู้เป็นใหญ่เมืองนาคานาคเจ้าผู้เป็นใหญ่เมืองนาคาเจ้ามาหากดโกงกินอิ่มแต่ตนแท้เนื้อมาหน่อยทอนี่โลมาขนเส้นใหญ่โจกโลกฟ้าทางใดคือสิมีสัตว์แนวนี้เจ้านั้นหารู้ไหมหรืออยากมีไพ่ต่อตนสันหือสองนาคเจ้าหน้าข้าผู้เป็นใหญ่เกิดพิษใจต่อต้านทั้งสองท้าวเกิดโกธาจำเตินเอานาคไผ่พ้นไก่น้อยใหญ่ทำสงครามข้าวดีให้มันมวยไม้ลุ่งสันเหลวพี่น้องครั้งนั้นสองสหายแห่งเมืองบาดาลต่างก็นำไพร่พลทำสงครามกันอย่างดุเดือดหวังเพื่อให้ฝ่ายของข้ามอดม้วยมรณาลงให้จบได้การทำสงครามของทั้งสองหน้าแห่งเมืองบาดาล
กษัตริย์ทานเมืองบาดาลผู้เป็นใหญ่ทานทั้งสองต่างใดสร้างเรื่องให้มนหมองหนองแสนีเคยอยู่เย็นโดนมาทานหน้าฆ่าทำลายเรื่องบอนบ่ควรเลวบ่อายพ้นไฟฟ้าม้วนหน้าฆ่าหน่อยใหญ่ให้เจ้าหยุดบัดเดียวนี้ก่อนข้าสิตาวลง พระอินทร์ได้เสด็จลงมาสงบศึกสงครามระหว่างนาคทั้งสองและได้สั่งให้นาคทั้งสองตนสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองแสใครสร้างถึงทะเลก่อนจะได้ประบึกไปอยู่ในแม่น้ำสายนั้นโดยให้เอาภูเขาดงพญาเย็นเป็นเขตกั้นคนละฝ่ายห้ามบุกรุกราวีซึ่งกันและกันทั้งสองพญานาคราชต่างอพยพไพร่พลร่วมกันสร้างแม่น้ำขึ้นตามบัญชาขององค์พระอินทราธิราชโดยพญาสุวรรณนาถได้สร้างแม่น้ำขึ้นไปทางเหนือด้วยความใจเย็นและละเอียดถี่ถ้วนจึงเกิดเป็นแม่น้ำน่านส่วนพญาสุโธนาถสร้างแม่น้ำออกไปทางทิศใต้ด้วยความรีบร้อนเมื่อพบภูเขาท่านก็สร้างคดโค้ง